ตอนนี้เวลาตี 4:20นะคะ Matthew where are we heading to เลย What are you doing at เลย Are you ready Are you sleepy ก่อนมาเที่ยวอุทยานอย่าลืมจองผ่านแอป QQ นะคะพอเรามาถึงที่หน้าอุทยานเราก็ต้องมากดบัตรที่ตู้แบบนี้นะคะราคาผู้ใหญ่40เด็ก20ค่าจอดรถยนต์อีก30 บาทได้บัตรแล้วเอารถเข้ามาจอดได้เลยค่ะตอนนี้7:45แล้วนะคะเราก็มาถึงที่อุทยานภูกระดึงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาติดต่อที่พักแล้วก็เริ่มไฮกิ้งขึ้นเขากันเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดรับส่งสัมภาระนะคะเดี๋ยวเราจะกระเป๋าของเราไปฝากพี่ๆเขายกนะคะค่ายกของกิโลละ30 บาทชั่งน้ำหนักแล้วจ่ายบนภูเลยค่ะมาถึงเราก็จะมาเลือกไม้กายสิทธิ์ของเรานะคะเลือกเสร็จก็เริ่มการเดินทางของเราได้เลยไปกัน เวลาขึ้นเขาอย่าลืมพกน้ำมาด้วยนะคะกว่าจะถึงจุดพักจุดแรกเหนื่อยใช้ได้เลยค่ะมีนางนกด้วยนั่นแหละค่ะเอาไปดูตรงนู้นนก behind you on the tree the bird เห็นไหมคะ I don't push pause no I push play I won't stop till I make a change I withdraw on the things I make มากับแมทธิวแวะทานขนมกันเรื่อยๆนะคะเพราะว่ากลัวจะเป็นลมกันซะก่อนหนทางอีกยาวไกลเพราะว่ารวมๆแล้วแค่ขาขึ้นก็9 กิโลเมตรนะคะขาลงก็อีก9 กิโลเมตรรวม18 กิโลเมตรค่ะเป็นยังไงบ้างมัทธิวไหวไหมคะ18 กิโลเมตรไม่ไหว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกประมาณ200 เมตรแล้วก็จะถึงจุดพักจุดแรกนะคะแล้วก็จะแวะทานข้าวเช้ากันนะคะ9:07 ตอนนี้เรามาถึงซัมแฮกันแล้วนะคะจุดพักจุดแรกของเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาข้าวเช้ากินกันก่อนนะคะจุดพักจะเรียกว่าซัมนะคะซึ่งตามแต่ละซัมจะมีขนมน้ำแล้วก็อาหารขายราคาอาหารก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-60 บาทนะคะแวะทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเลยค่ะพี่จะดูไม่เท่ากันนะขอบคุณค่ะถึงได้ไหมขอบคุณค่ะดูนะสิขอบคุณค่ะเดี๋ยวยุงลายกันมาแนะนำให้พกยากันยุงแล้วก็พลาสเตอร์ติดตัวไว้หน่อยนะคะวันนี้เราเตรียมพร้อมมาดีนะคะเรามีเป้อุ้มเด็ก เมื่อกี้เดินออกมาได้สักพักแล้วก็เลยมาที่เหนื่อยก็เลยได้เอาเป้ออกมาอุ้มนะคะแล้วก็เดินผ่านพี่เขาบอกว่าอีก4 กิโลแสดงว่าเรามาครึ่งทางแล้วนะคะดีใจมากๆ Matthew how are you great บ๊ายบาย everyone บ๊ายบายค่ะแดดร้อนมากๆเลยค่ะสุดๆเหงื่อไหลแบบการเดินระหว่างซัมที่1และ2สำหรับม่าจะเดินง่ายสุดนะคะเพราะว่าจะไม่ชันเท่าจุดอื่นๆค่ะครึ่งทางนะคะเดี๋ยวขอให้นอนพักแป๊บหนึ่งเอาแรงก่อนแล้วก็ให้มาทิวกินไอติมหมดไอศครีมหมดเดี๋ยวเดินต่อครับร้อนมากนะคะตอนนี้หน้าแดงไปทั้งหน้าแล้วพอหายเหนื่อยก็เริ่มลุยกันต่อเลยเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวลุกขึ้น
don't have a There's a shop ahead. Come on. Come on. I let you hold on to me. Come on. Come on. Come on. อีกนิดเดียวค่ะ Slowly. ตอนนี้เราแวะพักจุดที่ 3 แล้วนะคะกำลังนั่งกินขนมเติมพลังกัน ตอนนี้ร้อนมาก 26 องศา แต่ก็น่าจะยังโอเคกว่าถ้าฝนตกอะค่ะ น่าจะลื่นขึ้นมายากพอสมควรเพราะว่าทางชันมากๆค่ะ ก็เลยว่าแดดอย่างน้อยมันก็รู้สึกเซฟกว่า มาแนะนำให้พกน้ำเผื่อไว้หน่อยนะคะ เพราะไปถึงบางซัมร้านค้าอาจจะไม่เปิดค่ะ พอออกจากซัมนี้จะเดินยากขึ้นนะคะ แดดร้อนและทางชันขึ้นเรื่อยๆ ขั้นบันไดจะเยอะด้วยค่ะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยครึ่งทางยังเดินตั้งแต่แบบ8 โมง ตอนนี้จะเที่ยงแล้ว ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าครึ่งทางหรือยัง แต่ว่ารู้แค่ว่าทางชันกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็แดดร้อนสุดๆเลยค่ะ ขาแทบไม่มีแรงจะเดิน น่าจะอีก2 จุดแวะนะคะ น่าจะต้องสต็อปอีก2 ครั้ง แล้วก็เราก็จะไปถึงลานกลางเต็นท์ลานที่พัก แล้วก็เท่าที่ทราบจากลานนั้นเราต้องเดินไปอีก3 กิโลเมตรดูทางนู้นคือทางขึ้น ทางยังอีกยาวไกลค่ะ ตอนนี้จะบ่ายแล้วแม่ชิวก็หลับแล้วนะคะแต่เราเดินไปเรื่อยๆพอดีกว่าจะไปถึงแม่ทิวน่าจะงีบเสร็จแล้วน่าจะตื่นแล้ว Good night ตอนนี้แวะพัก อาการเป็นยังไงครับลูก เมียบ่ครับ ไม่เมีย บ่เมื่อยบ่ แน่ใจเหรอคะนอนขนาดนี้ เป็นจุดที่ 4 นะคะ เป็นจุดพักที่ 4 นั่งอยู่นี่สัก 5 นาทีเดี๋ยวเราค่อยต่อกัน ตอนนี้เราต้องเดินต่ออีกประมาณ2 สต็อปนะคะ กว่าที่เราจะไปถึงลานที่พัก เราต้องไหว ทางข้างหน้าสวยมากนะคะเดี๋ยวนะจะหันกล้องให้ดู พอเลยซัมนี้มาต้นไม้จะเยอะร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าเดินสบายใจได้ไม่นานนะคะ เพราะจะมาถึงจุดนี้หินสุดๆเลยค่ะ หินจริงๆ ก้อนหินเยอะมาก เดินยากมากนะคะ สะดุดกันหลายครั้ง จนมาต้องเอาเป้มาอุ้มมัทธิวนะคะ โซนสุดท้ายจะเดินยากที่สุดแล้วค่ะ ชันกว่าโซนอื่นๆ ขาแทบยกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วโซนนี้ไม่ได้มีแค่หินนะคะที่เยอะ ขั้นบันไดเยอะด้วยค่ะ I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving.
มาใช้เวลาเดินอยู่ที่โซนนี้นานที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าขาไม่มีแรงแล้วค่ะ กว่าจะก้าวได้แต่ละก้าวทรมานจริงๆค่ะ แต่ก็ต้องอดทนเดินหน้าต่อไป ถึงแล้วนะคะภูกระดึงแล้วเราก็คือหนึ่งในผู้พิชิตภูกระดึงนะคะ ต้องมาให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิต เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านที่พักกันเลยนะคะ ไปกัน มาถึงบนภูแล้วเราต้องเดินต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ไปถึงที่กางเต็นท์แล้วก็บ้านพักนะคะ เดี๋ยวไปถึงบ้านพักแล้วจะมารีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณลานกลางเต็นท์แล้วนะคะระยะทางจากจุดสุดของภูกระดึงมาถึงลานกลางเต็นท์ก็3 กิโลอยู่นะคะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็4 โมงเย็นพอมาถึงแบตก็หมดก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ พอมาถึงก็เลยเข้าไปอาบน้ำก่อนแล้วก็มาชาร์จแบตแต่ว่าแบตต้องไปฝากเจ้าหน้าที่ชาร์จนะคะเสียครั้งละ20 บาทบริเวณเต็นท์แล้วก็บ้านพักจะไม่มีที่ชาร์จให้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะเดี๋ยวไปดูกัน ค่าเช่าเต็นท์จะประมาณ225 บาทไม่รวมหมอนผ้าห่มนะคะ ดูก่อนนะพักก่อน แล้วไปนั่งพักอะไรตรงนั้น มาตรงนี้ค่ะ นั่งพัก นั่งพักไม่ใช่นั่งพับ มานั่งพักตรง นั่งพัก มามีอุ้มมาค่ะมาตอนนี้กำลังเดินไปที่ผาก ล้วย หมากูดนะคะ พัก แล้วก็ ไม้ ได้อุ้มกันอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้ไม่มีเป้ ได้อุ้มกันอีกแล้ว เพราะว่าเดินไปก็2 กิโล ไกลอีกแล้วอะ ก็เดินอยู่ I know I'm walking right now What the sunset now is the sunset ที่เห็นต้นไม้ไหม้ๆอยู่ข้างๆเนี่ยคือ เมื่อประมาณปีที่แล้วอะค่ะ เคยมีไฟไหม้อยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยเป็นดำๆแบบนี้ อาบอาบ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเมฆจะเยอะหน่อยบังพระอาทิตย์ค่ะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราแวะหาอะไรทานรองท้องกันก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทานข้าวเย็นที่ร้านค้าต่อ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับจากผานะคะ โอเคค่ะ ทางเดินไปกลับก็อย่างละ2 โลก็จะประมาณไปกลับอย่างละ40 นาทีนะคะ มันก็เริ่มมืดแล้วค่ะจะทุ่มหนึ่งแล้ว You wanna have a race Yeah Go run go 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 ข้าวของบนภูจะแพงกว่าข้างล่างนะคะ ข้าวจานละประมาณ 60-70 บาท หมูกระทะชุดละ 500 น้ำขวดละ 30 ค่ะ ทานข้าวเย็นกันเสร็จเราก็เดินกลับเต็นท์ไปอาบน้ำนอนกันเลยค่ะ เช้าก็จะ18-19 องศานะคะ จะเห็นหมอกจางๆแบบนี้ แต่ว่าเราตื่นสายหน่อยเราตื่น7 โมงเช้าเราไม่ได้ตื่นเช้าเท่าคนอื่นนะคะ เดี๋ยวไปทานโจ๊กทานปลาท่องโกะรองท้องก่อนลงจากเขานะคะ Wanna go grab some breakfast yeah I'm gonna go have some food Are you hungry Maybe see chicken ปลาท่องโกบนภูจะตัวละ 5 บาท โจ๊กประมาณ 50 บาทนะคะ Love it It almost came out Oh it's going everywhere eat it then bite it มากับแมทธิวมาพักอยู่ที่บ้านพัก April 6 นะคะ บ้านพักจริงๆจะมีหลายแบบแล้วก็หลายขนาดนะคะ แต่ตอนที่มากับแมทธิวมาจะเหลืออยู่แบบเดียว มาพักในราคา 1,000 บาท แต่ราคาจะขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงนะคะ ว่าเขาจะลดเท่าไหร่ บ้านพัก April จะนอนได้ถึง 6 คนเลยนะคะ จะมีเครื่องนอนให้ แต่ว่าจะไม่มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ ในห้องต้องเอามาเอง ส่วนห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำมีแค่ชักโครกแล้วก็ต้องอาบน้ำขันนะคะ จะไม่มีฝักบัวให้เลยค่ะในห้อง แต่ว่าเมื่อกี้มาเดินไปดูฝั่งเต็นท์นะคะ ฝั่งเต็นท์เขาจะมีฝักบัวแต่ใช้ห้องน้ำรวมค่ะมาเดี๋ยวไปใส่อยู่ตอนนี้เราก็จะมาแช่จักรยานปั่นกันนะคะ มีให้เลือก2แบบ เป็นจักรยาน mountain bike รายวัน350แล้วก็จักรยานล้อใหญ่แบบนี้นะคะ วันละ410 บาทเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานเล่นกัน ระยะทางจากศูนย์บริการวังกวางมาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่จะประมาณ 900 เมตรนะคะ หลังจากนั้นต้องจอดจักรยานไว้แล้วเดินลงไปต่อเพื่อดูน้ำตกค่ะ เราก็ถึงที่น้ำตกถ้ำใหญ่แล้วนะคะ สวยนะคะ แต่ว่าถ้ามาช่วงนี้จะยังไม่มีน้ำนะคะ ต้องมาหลังหน้าฝน เอมม่ากับมัทธิวมาตอนกลางกุมภา
ใบเมเปิลสีแดงที่เขาจะมาถ่ายกันก็ไม่มีแล้วนะคะ เท่าที่มายังไม่เจอทากนะคะ ดีอย่างหนึ่งไม่มีทากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปั่นจักรยานต่อไปที่สระอโนดาตนะคะ ซึ่งห่างจากถ้ำใหญ่ประมาณ2 โลครึ่ง ช่วงไหนขึ้นเขามากก็เข็นเอาเลยนะคะ เพราะปั่นขึ้นไม่ไหวแล้ว ถึงแล้วนะคะ กับสระอโนดาตเราเจอใบเมเปิลสีแดงแล้วนะคะ ถือว่ามาถึงภูกระดึงแล้ว แต่ว่าเรามาเจอที่สระอโนดาตนะคะแล้วที่โชว์สิลูกเจออะไร ว้าว pine cones and maple leaves แล้วเราก็ปั่นกันต่ออีก 1.8 โล เพื่อไปที่ผาเหยียบเมฆนะคะ แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาเหยียบเมฆกันแล้วนะคะ สูงเหมือนกันค่ะ จริงๆ วัน ก็ นี้ กลัว เรา อยู่ ถึง ชมวิวเสร็จปั่นกันต่อค่ะ ไปที่ผานาน้อย ห่างจากนี่ 1.5 โลค่ะ ตามผาต่างๆจะมีร้านค้าอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงโลซีซั่นร้านค้าอาจจะปิดสำรองน้ำไว้หน่อยนะคะ ระยะทางระหว่างผานาน้อยกับผาจำศีลห่างกันแค่ครึ่งโลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาจำศีลนะคะ แต่ว่าผานี้เราจะไม่แวะนะคะ เดี๋ยวขอไปต่อเลย ทางที่เราปั่นจักรยานจะเป็นทางที่เรียบกับหน้าผาเลยนะคะ เราต้องปั่นอีก 0.6 กิโลเพื่อไปที่ผาหมากดูกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาหมากจุกนะคะ แล้วก็เราต้องขี่ไปอีกประมาณ2 กิโลครึ่งเพื่อไปที่หลังแปรนะคะ เอาจักรยานไปคืนแล้วก็ลงเขากันเลยค่ะ มาและทิวแวะทานข้าวเที่ยงที่ผาหมากดูกก่อนออกเดินทางนะคะ ตอนนี้เราก็คืนจักรยานกันที่หลังแปรแล้ว เราจะเริ่มการเดินทางสู่ข้างล่างแล้วนะคะ เวลาลงเขาอะค่ะ จะไม่เหนื่อยเท่าตอนขึ้นนะคะ แต่ว่าอุปสรรคก็คือมันชันมากต้องระวังเวลาลงอะค่ะ ต้องดูทางดีๆ แล้วก็ระวังลื่นตกอะค่ะ เพราะว่าตรงนี้ยังเป็นจุดที่เป็นบันได แต่ว่าหลายๆจุดจะเป็นก้อนหิน มันจะเป็นก้อนหินแล้วระวังเท้าพลิกนะคะ เวลาที่ลงเดี๋ยวมันบลึ๊บไหลลงไปเลย น่ากลัว เดี๋ยวขอเวททายาให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ล้มแล้วโอ้โหดู turn around a bit more There's running it. put something on that yeah mama put something on it Yeah. does it hurt เคยเห็นพีเตอร์พาร์เกอร์เป็นแปลง does it hurt Matthew Spider-Man ไหม I'm guessing no because you're not answering me yeah does it hurt No. โอ้โห พอลงมาข้างล่างใครอยากได้เกียรติบัตรสามารถรับได้ใบละ 30 บาทนะคะ ตอนนี้เราก็ลงจากภูกระดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อยมากจะบอกว่าเจ็บเท้าสุดๆค่ะคือเท้าแบบระบมไปทุกจุด แล้วก็เท้าพลิกบ่อยมากค่ะตอนลง เพราะว่ามันชันเนาะแล้วมันเป็นหินเม็ดเล็กๆกับหินกรวดอ่ะมันก็ไหลบลูบลูบมัทธิวลื่นล้มอ่ะมัทธิวลื่นล้มน่าจะ7-8 รอบมีแผลเต็มตัวเลยค่ะสงสารมากก็เลยพยายามอุ้มให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทางที่เรียบๆก็ถ้าเขาไม่เหนื่อยมากก็ให้เขาเดินแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเหนื่อย ก็เลยต้องอุ้มแล้วก็ใช้เวลาตั้งแต่หลังแปรจนมาถึงข้างล่างนะคะ ประมาณออกจากหลังแปรประมาณเที่ยงครึ่งลงมาถึงข้างล่างประมาณ4 โมงกว่าๆค่ะ4 โมงครึ่ง4 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ก็แชร์ให้ด้วยนะครับ Say bye